우동탄이의 이런 아침입니다. 오늘 진짜 제일 일찍 일어난 것 같네요. 오늘은 여기 행사가 있다고 해가지고 일단 나왔는데, 저희가 이제 화자관과 동상이 있는 일을 중심으로 해가지고 길이 튼튼해요. ในพญานาคด้านล่างจำลองเป็นป่าคำชะโนดมีฐานแทงอยู่รวมสองพญานาคองค์ใหญ่ด้านบนสอดแทรกพญานาคตลอดทั้งต้นรวมพญานาคทั้งหมด103.2เสียงไข่ต้ม 1,133 ฟองหมากพลู 1,133 คำข้าวต้ม지난번 라오스 이제 마토 사이에서 처음 그랬던 그런 느낌으로 지금 차들이 지금 아무도 없고 여기 이렇게 이제 생방송에서 이렇게 모니터로 이렇게 하고 있고 가게들도 일찍 문을 열고 이렇게 손님을 기다리고 있습니다. 이렇게 이제 킥보드 타는 사람도 있네 여기는. ค่ะวันนี้นะคะอากาศเย็นลง 1-2 องศานะคะแต่ก็สร้างความชื่นใจนะคะอากาศไม่ร้อนมาก 도로에 이제 가게가 형성돼 있고 이쪽 인도 쪽으로 이제 사는데 오늘 이제 가게들은 다 이제 인도에 올라가 있고 여기 이제 손님들이 이제 길로 다니니까 이쪽으로 해가지고 지금 장사를 개시하고 있어요. 여러 가지 행사가 있는 것 같네요. 여기 이제 군인들이 오하이어를 맞추면서 이렇게 무슨 행사를 준비를 하고 있는데 여기 얘기 들어보니까 머리인이 나오는 거 보니까 해군 관련해서 무슨 행사를 하는 거 같아요. 이제 복장 갖추고 있으신 분들도 있고 이제 오늘 이제 각종 행사를 하고 춤도 추고 여러 가지 행사를 한다고 합니다. 여기 보니까 이제 해군이 나와가지고 하얀 정복 입고 있는 거 보니까 여기 관련해서는 해군들 중심으로 해가지고 무슨 행사를 크게 하나 봐요. 여기가 이제 파작 왕자 동상이 있는 곳인데 여기가 이제 중심으로 해가지고 많은 사람들이 준비하는 사람들이 행사 준비로 바쁩니다. 이제 각종 행사 준비로 바쁘고 이제 복장을 입고 사진 촬영하러 온 사람도 많이 있네요. และวันนี้เช่นเดียวกันก็มีการไลฟ์สดเช่นเดียวกันพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้มายังบริเวณนี้ท่านสามารถดูใน Facebook ได้นะคะแต่ท่านมาวันนี้ในปีนี้ค่ะเรามีระบบป้องกัน AI ก็คือระบบรักษาความปลอดภัยกันภัยบายเนโทราโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีคณะศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับสถิติจังหวัดอุดรธานีเทศบาลนครอุดรธานีวันนี้นะคะท่านเราจะจัดจำนวนผู้เข้าร่วมว่าจะนับจำนวนโดยอัตโนมัติค่ะว่าวันนี้มีผู้เข้าร่วมกี่คนและก็ที่สำคัญค่ะป้องกันความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่มาร่วมรำบวงสรวงในวันนี้ด้วยนะคะมีข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนนะครับว่าก็ที่จะไปโดยที่ท่านไม่รู้ตัวขณะนี้ก็เริ่มทำงานตลอดตั้งแต่เมื่อวานวันที่17หลังจากที่ขบวนอัญเชิญสันเรา 장식 따라가지고 군인들이 이렇게 다 행사장을 지키고 있고 많은 군인들이 아침부터 행사에 참여하기 위해서 준비를 하고 있는 것 같아요. 역시 국내 오하이어리즈 만들어지는 행사 천막 안에서 많은 사람들이 이제 행사 준비를 하고 있고 ค่ะขณะนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านองคมนตรีประธานในพิธีเดินทางออกจากที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการที่จะตั้งแถวต้อนรับท่านประธานในพิธีและขณะนี้ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านร่วมในปฐมพิธีค่ะขอเรียนเชิญค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านในเวลานี้เลยค่ะเราขออนุญาตลดบันทึกภาพสักครู่ค่ะเพื่อความเรียบร้อยนะคะขอเรียนเชิญทุกหน่วยงานหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการค่ะด้านในปฐมพิธีค่ะนะคะท่านองคมนตรีออกจากที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะครับ
여기 이제 탑 중심으로도 많은 행사를 하고 하나 봐요. 여기도 많은 의미가 있나 봐요. นะครับมาได้ประกอบพิธีสงฆ์ได้เรียนเชิญท่านนักดนตรีทุกท่านเลยนะครับ ชมการแสดง 환경으로 보이는 사람들도 이렇게 와가지고 행사 준비를 하고 คืน 있고요. นี้ค่ะค่ะท่าน 여기서 องคมนตรี 공양을 มา 위해 ถึงแล้วนะคะ 가지고 พิธี 특별하게 กรขออ 사람들이 นุญาต 많이 นะ 준비하고 คะ 있는 것 같아요. ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนทุกท่านผู้แทนหัวหน้าส่วนบริเวณด้านในประลับพิธีค่ะค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ เราจะมีเก้าอี้ 보니까 아까 전에 음식이 여기 탁발을 위한 거였네요. 스님들이 이렇게 탁발을 위해 가지고 맨발로 이렇게 걸어가고 있습니다. 이거 행사를 하면서 저 스님들 보니까 이게 탁발을 위해 가지고 사람들이 또 음식을 준비해 가지고 이렇게 행사장으로 발걸음을 옮기고 있네요. 이렇게 또 뭔가 우리 군인들이 함께 있으니까 뭔가 군인 행사 같기도 하고 우리 뭔가 해군 사관학교 같은 거 보는 사관학교 졸업식 같은 영상 같은 느낌도 들어요. 이렇게 기념 촬영하면서 복장 딱 갖추고 이렇게 사진 촬영도 하고 하는 모습이 이제 졸업하고 나서 이렇게 사진 촬영하는 거 그거 졸업사진 찍는 느낌 같은 기분도 드네요. 분위기가 그래요. 행사가 시작하려고 그러는지 방금 전까지 좀 비어있던 공간이 점점 사람들로 가득 차고 있습니다. 행사를 주관하는 걸 시작하는 것 같아요. 예수님의 기도가 끝나고 나서 사람들이 이쪽 길을 향해서 이제 행진하고 있습니다. 여기에서는 이제 방송도 하고 날이 점점 밝아오고 있습니다. บริเวณด้านข้างประลับพิธีนะคะบริเวณด้านข้างประลับพิธีด้านหลังพิธีกรนะคะหน่วยงานใดที่จะวางพานที่ถวายราชสักการะนะคะขอเรียนเชิญค่ะ 여기가 이제 봉지를 들고 행사를 하나 봐요. 이제 많은 사람들이 여기서 탁발을 하나 보는데 많은 사람들이 이 시간을 위해 가지고 기다렸던 듯이 행렬을 준비를 하고 있습니다. 탑발을 하고 있습니다. 군인들이 공다리를 준비하던 이유가 있었네 보니까. 탁발에 대해서 많이 봐왔지만 여기는 또 특별한 탁발이네. 군인들과 함께하는 탁발이 이제 여기서 이어지고 보니까 사갈 때 신발을 벗고 이렇게 하시면 어린 스님들도 이렇게 탁발을 같이 하고 있습니다. 탁발인열이 계속 이어집니다.
그리고 군인들의 기념 촬영도 계속 이어지네요. ในส่วนของการแสดงวัฒนธรรมหลากหลายของชาติพันธุ์แล้วก็กิจกรรมเทศกาลต่างๆของอุดรธานีการจำหน่ายสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับการแสดง 엄청난 양의 탁발이 순식간에 이루어지고 있네요. ด้วยนะครับมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม 끝나자 사람들이 행렬이 다시 이제 저쪽 동상 앞으로 이렇게 다들 모이고 계시네요. ที่สวนสาธารณะของประจักษ์ศิลปาคมโดยวันที่ 19 นั้นเป็นการแสดงที่สำคัญก็คือการแสดงโขนหน้าตาเรื่องราวคดี 기념 촬영을 못했던 분들이 순서를 맞춰가지고 서로 사진을 찍어주면서 ประชาชนที่มาถึงนะคะพิธีกรจะสั่งเคารพประทานนะคะแล้วหลังจากนั้นเคารพ 사진 촬영하러 오시는 분도 많이 있고 แล้วก็จะเริ่มวางพานพุ่มโดยท่านแรกจะเป็นนายพลากรสุวรรณรัฐมนตรีประธานในพิธีนะคะลำดับต่อไปจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะในนามจังหวัดอุดรธานีและมูลนิธิกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมหลังจากนั้นลำดับที่ 3 จะเป็นคณะทายาทราชสกุลทองใหญ่ในลำดับ 군악대도 지금 스탠바이 하고 있습니다. 또 행사가 또 진행되려고 하나 봅니다. 저기 이제 긴 봉을 이용을 해가지고 또 장군님 동상에다가 꽃을 이렇게 달아주는 식으로 부하들이 준비해주면 วันทันทีจะเห็นไม่ได้เป็นสีของคนเราไม่ได้แต่คนตื่น 아, 손에다 넣는구나. 성공했습니다. 계속 행사가 진행되고 있습니다.อุดรธานีและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานีเรียนเชิญครับ 여기 중앙에서는 이제 오피셜한 행사가 진행 가운데 여기 또 주변에도 사람들은 여기서 이제 사진 찍기에 여념이 없습니다. 축발을 마친 승인들은 저쪽으로 또 퇴장을 하시네요.
이렇게 남자도 화려한 목장을 하고 ยศพิธีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ 이렇게 멋진 옷을 입고 행사에 참석을 했네요. 이렇게 또 사진 찍으면서 또 이렇게 또 즐거운 시간을 보내는 분들도 많이 있습니다. 와, 길 없는 거리가, 차 없는 거리가 정말 멋지네요. 여기도 이제 중국 이게 문화가 많이 있다 보니까 중국 여기 많이 걸려 있네요. 행사인데 여기는 무슨 왕관을 낀 예쁜 미녀들이 또 이렇게 등장을 했습니다. 이거 무슨 행사에 어떤 우승했던 유명한 사람인 것 같은데. ต่อไปเรียนเชิญมณฑลทหารบกที่ 24 โดยพลตรีประเสริฐฐานทิพพาธีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 분들이 และเรียนเชิญตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี 빛내주고 โดย 있습니다. ตำรวจเอกณัฐพลนนท์ใหญ่รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเรียนเชิญครับ 보는가 봐요. 인기 되게 นำโด 많네. ยนายสุธานีศรีพิทักษ์ 분은 한번 이제 다 남학생이든 여학생이든 사진 한 번씩 다 찍어주네요. 우리 인기 연예인인가 และ 봐요. การบังคับคดีจังหวัดอุดรธานีนำโดยนายจรุงวิทย์วิภาวินอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดอุดรธานีเตรียมความพร้อมนะคะ ค่ะเรียนเชิญสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีนำโดยนายสุธานีศรีพิทักษ์อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีและสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดอุดรธานีโดยนายจรุงวิทย์วิภาวินอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดอุดรธานีค่ะ ต่อไปเรียนเชิญกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุดรธานีโดยพันเอกสุดเขตพลยเรศรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุดรธานีและเรียนเชิญกองบิน 23 โดยนาวาอากาศเอกสุโขทัย 저거 사진 많이 รอง 찍고 ผู้บังคับ 계시네요. การกองบิน 23 เตรียมความพร้อมเรียนเชิญครับ 우돈탄이 해가 여기 동상 옆으로 해서 솟아오르네요. 행사가 점점 ต่อไปเรียน 몰리고 เชิญสำนัก 갑니다. งานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 6 จังหวัดอุดรธานีโดยนายอัฐมงคลอุทัยแสงผู้แทนผู้ตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 6 จังหวัดอุดรธานีเรียนเชิญครับ เรียนเชิญเตรียมความพร้อมค่ะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุดรธานีนำโดยนางสาวสมิราเตชะอังกูลผู้ในวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุดรธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิสราคำสมพรประกุล 여기도 อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเตรียมความพร้อมค่ะ 여기 또 새로운 복장이네. กราบเรียนเชิญสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุดรธานีนำโดยนางสาวสมิราเดชะอังกูลผู้ในวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุดรธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิสราคำสมพรประกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ 이제 아이들도 이렇게 장난스레 이렇게 입고 귀엽게 입고 행사를 준비를 하고 หลัง 있습니다. จากนั้นขออนุญาตเรียนเชิญพระราชหน่วยงานนะคะขอเรียนเชิญเตรียมความพร้อมนะคะ 주인을 잃은 신발들이 많이 널려 있네요. 여기 행사할 때 이렇게 보면 아까 탁발할 때도 그렇고 신발을 벗고 있는 모습을 많이 볼 수 있습니다. 아마 이거 신발 주인들은 여기 자리 정해놓고 저 앞에서 사진 촬영하고 있을 것 같아요. ที่ทำการวิทยาลัยโครงการราชบัณฑิตและสถาบันทั้ง10แห่งค่ะเชิญค่ะ 이분은 되게 ต่อไป 키가 เรียนเชิญ 크다. ราชการหน่วยงานที่ 2 ได้กรุณาเตรียมความพร้อมตามรายนามดังต่อไปนี้เรียนเชิญสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานีกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 เทศบาลเมืองหนองสำโรง
หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม 행사 ที่ทำการปก 준비를 ครองอำเภอหนองหานสมาคมผู้ประกอบอาชีพของเราจังหวัดอุดรธานี 하얗게 물들었던 광장이 점점 이제 주황색, 남색, 그 아름다운 이렇게 복잡한 색깔로 금세 이 거리가 물들어가네요. เรียนเชิญหน่วยงานในช่วงที่ 3 เตรียมความพร้อมค่ะสำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุดรธานี 그러면 이제 행사 다른 또 행사 준비를 위해 가지고 บริษัท 사람들이 การบินแห่งประเทศไทย 많이 여기 와 있네요. การบินอุดรธานีแขวงทางหลวงอุดรธานีที่ 1 สำนักงานที่ดินจังหวัดอุดรธานีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 อุดรธานีแขวงทางหลวงชนบทอุดรธานีและโรงพยาบาลอุดรธานีที่หน่วยงานเป็นเชิญในความพร้อมค่ะ 여기 보니까 다 이제 신발 벗고 여기 또 주인이 구두를 신발을 주인을 잃어버리는데 다 이제 자리가 있는 것 같아요. 물하고 이쪽 한쪽도 거의 많은 사람들이 이제 복장을 차려입고 이렇게 행사장을 찾았네요. การ10 หน่วยงานพร้อมแล้วขอเรียนเชิญค่ะสำนักงานพลังงานจังหวัดอุดรธานี 배부터 채우고 สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีการประปาส่วนภูมิภาค 다음 행사를 또 준비하고 있는 것 같아요. อุดรจังหวัดอุดรธานีบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดศูนย์ควบคุมการบินอุดรธานีแขวงทางหลวงอุดรคลองอำเภอเพลที่ต้องการ 행사 준비하면서 기념 촬영하는 사람들로 가득합니다. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี 여기 이제 간식 먹으면서 이제 다음 행사를 기다리는 사람들도 있고 이제 길 사 없는 거리가 점점 사람들로 가득 차고 있네요. สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 3 วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์อสมจังหวัดอุดรธานีเตรียมความพร้อมในลำดับต่อไปค่ะ 이렇게 또 모여서 사진 또 찍어주고 그러시네요. ส่วนราชการหน่วยงานชุดที่ 4 บัดนี้พร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญสำนักงานคลังจังหวัดอุดรธานีเรียนเชิญที่ทำการปกครองอำเภอวังสามหมอเรียนเชิญที่ทำการปกครองอำเภอศรีท่าเรียนเชิญที่ทำการปกครองอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเรียนเชิญโรงเรียนค่ายประจักษ์ศิลปาคมเรียนเชิญสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 이렇게 해서 바라보면 และสมาคม 저기도 ชา 이제 ปนกิจสงเคราะห์อ 멋지지만 สมจังหวัดอุดรธานีค่ะ 제대한 전경을 볼 수 있는 거는 저기 육교죠. 여기 육교. 역시 여기 보니까 또 사진 찍어 오신 분들이 있어요. 여기가 명당은 명당이야. 여기 구경하는 친구들도 있고 เรียนเชิญศูนย์อนามัยที่ 8 อุดรธานีเรียนเชิญที่ทำการปกครองอำเภอกุมภาวะปีเรียนเชิญที่ทำการปกครองอำเภอเมือง 사람들이 가득한 광장 반대편은 이렇게 한산한 모습을 보이고 있네요. 경찰들은 이렇게 총총잘하고 있고 이번에 여기 주차장을 지금 학교로 오픈하는 것 같아요. ในงานในช่วงที่9นะคะเซฟมหาซูเปอร์สโตร์สมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงอุดรธานีสมาคม 또 오늘 행사에 가려고 빠르게 달려가고 있습니다. 저는 사실 오늘 여기 댄스 공연이나 이런 거 행사인 줄 알고 좀 가볍게 생각하고 왔는데 그런 것이 아니라 조금 이제 좀 크게 하네요. 이제 국가정의 정부 행사라 그래야 되나? 이렇게 이제 군인들이 이렇게 그만큼 되게 엄청 출동해가지고 이렇게 행사도 하고 뭐 이런데 태국이나 라오스도 마찬가지지만 행사에 스님들이 빠질 수 없으니까 택바 행사도 있고 또 이렇게 학생들도 몇 마도 있는 것 같고 또 이렇게 여성분들 이제 군인들 가족도 있는 것 같고 이렇게 많은 사람들이 또 여기 행사를 위해서 참석을 해 있는 것 같아요. 여기 유명하신 분인 것 같은데 여기 또 복장을 해서 사진 촬영 하나 봐요. หลังจากที่ประกอบพิธีถวายพระราชสักการะนะคะวางพานขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะจะขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะคะเพื่อเตรียมความพร้อม 이렇게 복장을 이쁘게 차려입고 행사에 점점 참석하는 사람들이 늘어나고 หลัง 있습니다. จากนั้นประธานในพิธีคณะทายาทราชสกุลทองใหญ่และข้าราชการนะคะประกอบพิธีบุญสูงสังเวย 한 달에 한 번 하는 것 같다고 얘기 들었던 것 같은데 그게 아닌 듯한 느낌이 드는데 이거? 이제 가방도 메고 오신 분도 있고 보니까
ดู 점점 행사가 무르익어 가는 것 같습니다. จบแล้วภาคเรียนบรรเลงเพลงมหาชัยนะคะหลังจากนั้นถึงจะเชิญนางรำมาเรียนจบนะคะซึ่งปีนี้เราได้รับเกียรติจากนางรำท่านดร.สรารีกิติยากรนะคะวันนี้ท่านมาพร้อมผู้สมรสนะคะคุณพิศักดิ์รัตนสวัสดิ์ 여기 물도 나눠주고. 이렇게 물도 득템했습니다. 음식도 나눠주고 물도 나눠주고 여러 가지 행사를 하면서 본인들도 같이 사진 찍고 즐거운 시간인지 기념 사진을 많이 찍고 있습니다. 사람들이 굉장히 활기도 넘치고 이게 외국인 친구들도 같이 이렇게 사진 찍고 하네요. 이제 드론 등장. 드론 촬영까지 이루어지고 있습니다. 드론이 저기 있다가 합치면 조정하는 사람은 이 근처에 있을 텐데. 이제 셀카봉까지 곳곳에서 이제 생중계가 이루어지는 것 같아요.ในช่วงนี้ก็ขอเชิญทุกท่านบันทึกภาพนะคะจนกว่าเวลาจะ7:50 นาทีจะขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมประกอบพิธีเคารพธงชาติโดยความเพียรทุกท่านนะคะก็ซื้อว่าเป็นยังไงอยู่บริหารหมอลำเสียงที่6 높으신 분도 있고 ปีนี้คุณจามจุรีเชิดชู 여기 이제 유명한 사람들도 이렇게 있는 것 같아요. ครูนาฏศิลป์ครูแม่ไก่132 ท่านร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะเราขอขอบคุณนะคะทายาทราชสกุลทองใหญ่นะคะนำโดยหม่อมหลวงสวรรค์สิริทองใหญ่คุณศิรดาคุณอันนาคุณรังสรรค์นะคะที่มาร่วมรำวงสุขในปีนี้นะคะเมื่อวานเราได้ประกอบพิธีอัญเชิญสันตราวุธนะคะโดยของพระองค์ท่านกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมได้มาประกอบพิธีวางไว้ตรงนี้นะคะเบื้องหน้าพระอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะคะปีนี้นะคะพานใบสีนะคะโดยเราได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านนนกอกนำโดยผู้ใหญ่อภิชาติพลบัวไขร่วมเป็นเจ้าภาพถวายพานใบสีปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้วนะคะครบ132 ปีอุดรธานีด้วยแรงศรัทธาศรีสุโธปฐุมมาคำชะโนดนครานาคาถวายพระพรนำเสนอในคำขวัญของอุดรธานีที่มีความเชื่อและความศรัทธาในพญานาคด้านล่างจำลองเป็นป่าคำชะโนดมีฐานแทงหยวกรอ2พญานาคองค์ใหญ่ด้านบนสอดแทรกพญานาคตลอดทั้งนะคะท่านใดที่ 인기쟁이가 되셨습니다. รับข้าวต้มนะคะแล้วก็รับไข่ต้มรับ사진 찍어주시고 하시네요. เราจะมีน้องๆสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเป็นผู้มอบให้โดยท่านตั้งแถวรอบๆพานใบสีนะคะโดยในปีงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเท่านั้นในการบันทึกภาพ 이렇게 멋진 이렇게 차려입고 이렇게 촬영하신 분도 있고 อนุญาตให้ทุกท่านบันทึกภาพไว้เสร็จได้เลยในรอบที่2นะคะหลังจากรอบที่2จบแล้วนะคะพิธีกรจะนำเรียนทุกท่านนะคะกราบทำบูชากรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมในรอบที่2นะคะวันนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนโปรงลางแดงตับเต่านะคะจากโรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคารนะคะโดยวงลางแดงตับเต่าโรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคารโดยการบริหารวงของครูสรัญพงษ์สรัญญพงษ์จันทศรีและครูรัตนชัยหลักคำภายใต้แนวคิดสารงานต่อก่องานศิลป์ได้พัฒนาศึกษารักษาต่อยอดดนตรีและการแสดงพื้นเมืองอีสานภายใต้การศึกษาอย่างเปลี่ยนใจในปี 2567 ถึง 2568
โดยวงโปงลางแมงตับเต่านี้นะคะ โรงเรียนห้วยเกิ้งวิทยาคารได้นำเสนอผลงานในหัวข้ออุดรธานี132 ปีใต้ร่มพระบารมีราชจักรีวงศ์ภายใต้การกำกับดูแลและอำนวยการของนายปรีชาภูพวกผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคาร และว่าที่ร้อยตรีหญิงธิตยาพินาจันทร์รองผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคารโดยมีผลงานรางวัลรางวัลชนะเลิศงานประกวดวงดนตรีพื้นเมืองโปงลางครั้งที่ 1ในงานประจำปีที่เมืองปีพุทธศักราช 2557 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1การประกวดศิลปะพื้นบ้านโปงลางวิสาหนีโอโปงลางลำซิ่งชิงแชมป์ประเทศไทย 2556 ค่ะและปัจจุบันได้รางวัลเหรียญทองตัวแทนสปมอุดรธานีการแข่งขันวงโปงลางการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 64 ด้วยค่ะ เราซึ่งเป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะความโดดเด่นของ 속속 등장하는 것 같습니다. เราทำให้มีสังคมที่เป็นที่น่าจับตามองของประเทศไทยของเราซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือดังนั้นจังหวัดอุดรธานีจึงเป็นที่ถูกจับตามองว่าไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนใด 왕관을 쓴 사람들이 여기 있어요. 이렇게. ภาคเอกชนภาคประชาชนภาคสังคมต่างๆถือว่าเราร่วมแรงร่วมใจเพื่อจังหวัดอุดรธานีในทุกๆปีครับ ค่ะและในปีนี้นะคะเป็นมหามงคลอย่างยิ่งที่หลวงพ่อเจริญนะคะพระพุทธชินราคมวิเจริญฐานะยุทธดรเจ้าคณะอำเภอโดยเฉพาะเจ้าอาวาสวัดโนนสวรรค์ท่านได้เมตตาจังหวัดอุดรธานีนำความกิ่ง 인물들이 하나하나 쏙쏙 들어오고 있습니다. การแสดงตัวกิ่งและการแข่งขันตลอดจนขั้นตอนวิธีการตามเอาไว้ปัจจุบันนะคะได้ถือได้ว่าเริ่มหาดูได้ยากซึ่งพระครูพิพัฒน์วิทยาคมหลวงพ่อเจริญฐานะ 행사장이 전격 꽉 차고 있고 เจ้าอาวาสวัดโพสว่างได้อนุรักษ์ไว้สืบมาจนถึงปัจจุบันนับว่าเป็นรองผู้บ้านผู้เมืองของชาวอุดรธานีอย่างแท้จริงค่ะ 사람들도 있고 활기가 넘칩니다. ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับกองกิ่งนับว่าเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจนได้รับ 꽃에서는 이렇게 또 음식을 나눠주는 건지 사먹는 건지 จากศิ 모르겠는데 ลปาคมในขณะนี้นะคะ เราขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในการตั้งแถวเคารพธงชาติค่ะขออนุญาตค่ะ 아이들 또 먹을 거 먹으면서 이렇게 행사장을 반겨주고 있습니다. 방문하고 있습니다. 아 여기도 있네. 커피도 프리야 이렇게. 행사장이นะคะ 저기까지만이었는 줄 알았는데 บริ 굉장히 เวณด้านหน้าขอ 넓네요. ให้เป็น